ทุกวันนี้ตัวเองก็ป่วยแต่ก็ต้องแบ่งเงินไปให้อาหารหมาหรือแมวที่ช่วยได้เดือนหนึ่งก็30,000เราเตรียมอาหารช่วง4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นเพื่อที่จะออกไปแจกจ่ายหมาจรที่พัทยาจะไปเจอกันตอนที่ให้อาหารน้องๆอะไรเงี้ยปีนี้ใน Facebook ของพี่เนี่ยทำหมันไปทั้งหมด356ตัวแล้วที่พี่แชร์ออกไปนะจริงๆเป้าหมายของพี่ 1,000 ตัวต่อปีนี่คือ Facebook เดียวกับคนเดียวนะส่วนมากเพื่อนๆเขาจะชอบเรียกแม่หมาเพื่อนเขาก็แซวมึงช่วยเหลือหมาแมวเนี่ยชีวิตมึงก็ดีขึ้นไหมเราคิดในใจนะเขายังไม่เข้าใจคำว่าทำทานจากใจกับทำทานเพื่อที่หวังผลตอบแทนมันต่างกันสวัสดีค่ะชื่อพิกหยวกเป็นอาสาเลี้ยงหมาแมวจรจัดที่พัทยามา10 ปีแล้วค่ะสวัสดีค่ะชื่อมินนะคะก็เป็นเพื่อนของน้องพริกหยวกส่วนตัวก็ให้อาหารมาทั้งหมด13 ปีสาเหตุที่ไปเจอน้องพริกหยวกนะช่วงนั้นเนี่ยน้องหมาที่พี่ให้อาหารอยู่เขาโดนวางยาตายหมดอาหารพี่ก็เหลือพี่ก็เลยเอาไปให้วันแรกที่เจอกันเลยที่เขาขี่รถมาเลยน้องไม่ให้เข้าหมาเหรอจ้าพี่เราก็บอกพี่หนูมีอะไรถามหน่อยหมามันเป็นแผลที่ขาเราควรทำไงก็เลยทักกันก็เลยคุยเรื่องหมาป่วยตัวเนี้ยก็นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเรารู้จักกันหลังจากนั้นไม่ต้องนานก็เจอกันทุกวันก็เลยเปลี่ยนเวลาพี่เรามาให้ด้วยกันดีกว่าไหมเพราะว่าที่เราให้มันเปลี่ยวสำหรับกิจวัตรประจำวันก็4 โมงเย็นก็ไปตลาดก็มาเตรียมข้าวหมาเราจะเป็นคนให้อาหารหมาก่อนประมาณ10 กว่าจุดแล้วนัดกันอีกทีพูดถึงหมาและแมวจรจัดที่พัทยาถามว่าเยอะไหมเยอะมากเพราะว่าเขาชอบเขาก็เอามาเลี้ยงเสร็จเขาก็ไม่ทำหมันอยู่ดีเขาก็ไปปล่อยทิ้งตามข้างทางหรือในป่าตั้งปัญหาอะไรไหมอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้ามันสามารถสู่คนได้มันก็มีลูกก็กลายเป็นปัญหาของคนในพื้นที่และที่สำคัญก็คือว่าหมามันชอบคุยขยะไปทำความสกปรกเพิ่มขึ้นให้เขาอะไรเงี้ยที่ว่าทำไมเรื่องสุนัขจรจัดและแมวจรจัดไม่ถูกแก้ไขเพราะว่าเอาตัวสุนัขและแมวมาทำหมันไม่ได้รัฐบาลนะคะโอเคเขามีหมอทำหมันให้ฟรีก็จริงแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าการทำหมันแล้วตอนนี้มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการที่จะนำตัวสุนัขมาทำหมันเป็นเรื่องการจ้างคนจับการใช้ยาสลบหรือใช้ยาซึมนี่คือปัญหาคุณมินกับคุณพิกหยวกเขาก็ช่วยเหลือหมามาตลอดให้ทั่วในพัทยาหลายที่เลยค่ะก็พยายามจับพวกเขาทำหมันมันก็ยากนะจริงๆมันก็ระวังตัวของพวกมันอยู่เซตซีโร่เหรอคะไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะจริงๆแล้วชีวิตเขาก็ต้องตายนะคะแต่ถ้าเซตซีโร่ไม่รู้ใครจะทนได้ไหมเราคนนึงไม่เห็นด้วยค่ะเซตซีโร่มันปลายเหตุมากๆการไปให้อาหารแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าเราจะทำหมันเขาอุ้มแมวมากลับบ้านอุ้มหมามากลับบ้านลดภาระให้เขายังไงเขาจะไม่พอใจคนพวกนี้นอกจากว่าหมาแมวพวกนี้ต้องออกไปให้หมดเขาถึงจะพอใจเขาถึงจะเรียกว่าดีสำหรับไอเซตซีโร่นะถามว่ามันดีไหมมันก็มี2 ฝั่งอะเนาะคนบอกดีก็ดีคนบอกไม่ดีก็ไม่ดีคนบอกดีเพราะว่า1มันจะไม่มีหมาจรละบ้านเรือนหรือตามถนนหรือหนทางมันก็จะดูสะอาดโล่งเหมือนเมืองนอกอะไรเงี้ยคนต้านก็คนรักหมาเนาะเราเข้าใจแต่ว่าข้อเสียมันก็พูดยากนะมันเหมือนชีวิตหนึ่งอะสำหรับรัฐบาลถ้าจะเซตซีโร่อะอยากให้คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขามีอันนี้มากกว่าเหมือนเมืองนอกไมโครชิปอะไรอะขึ้นทะเบียนใช่ไหมไม่เกินกี่ตัวก็ว่ากันไปมันจะได้มีคนรับผิดชอบมากขึ้นไม่ทิ้งหมาทิ้งแมวด้วยถามว่าวันหนึ่งถ้าเขาจะมาเซตซีโร่ก็เสียใจนะแต่ถ้าจะเซตซีโร่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งเศรษฐกิจที่มันแย่ๆเนี้ยมันมีส่วนทำให้คนอื่นที่เขาเลี้ยงหมาแมวเนาะเอาไปปล่อยบางครอบครัวมีลูกเกิน1 คนอะไรเงี้ยความรับผิดชอบมันเยอะเดี๋ยวนี้ค่าเราเรียนค่าอาหารอะไรมันแพงขึ้นทุกวันนี้ตัวเองก็ป่วยแต่ก็ต้องแบ่งเงินไปให้อาหารหมาแมวที่ช่วยได้เดือนหนึ่งก็30,000แม่ก็ห้ามพอนะแล้วลูกอย่าไปให้อาหารหมาขนาดป่วยก็ยังไปมันเริ่มมาจากหูเราเหมือนอักเสบแล้วก็พังถ้าอาการไม่ดีลมมันจะออกที่ข้างหูเยอะมากแล้วมันจะทำให้เราเหวี่ยงหัวฟาดพื้นเลยเพราะว่าเคยแบบนี้2 ครั้งละตั้งแต่รัฐประหารนะส่วนตัวคิดว่าสวัสดิการที่โรงพยาบาลไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เศรษฐกิจก็เห็นเนาะมันมีแต่แย่เหมือนลงคลองอะชีวิตของคนก็ไม่ดีชีวิตของหมาก็ไม่ดีมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยทุกวัน
นี้เราหาเงินมาก็ไม่พอ เราก็ต้องการความช่วยเหลือพี่เนี่ยจะต้องเข้าไปในโซเชียลเยอะมากมีใครอยากช่วยไหมเราก็ถามเขาอย่างน้อยวันหนึ่งเราตายเราทำไม่ได้แล้วมันมีคนมาเห็นว่าตรงเนี้ยต้องการความช่วยเหลือ สำหรับมิตรภาพกับพี่มินเหรอดีนะ เพราะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วอะมันเหมือนคนที่รักช่วยเหลือสัตว์มาเจอกันสำหรับคนที่เขาบอกว่าเราไปสร้างปัญหามาให้มันก็จะออกลูกเราก็บอกว่าพี่หนูก็จะทำหมันให้นะ เราก็ต้องพยายามที่จะควบคุมจำนวนประชากรอยู่แล้วเขาป่วยเราก็ต้องรักษาเขาพาไปโรงพยาบาลเขามองเราว่าบ้าโง่ที่เอาเงินมาทิ้งแทนที่จะใช้เพื่อความสุขสบายของตัวเองสิ่งที่เราทำมันมีคนบางกลุ่มเท่านั้นที่มองเห็นคือกลุ่มที่มีหัวใจเดียวกันกับเราสำหรับคนที่มองเราว่าเป็นคนที่เป็นบ้าก็บ้านะแต่บ้าในสิ่งที่เราเป็นสำหรับอนาคตจะเลิกหรือไม่เลิกมันยังคิดไม่ออก เพราะว่าความคิดตอนนี้คือทำทุกวันให้ดีที่สุดคนที่เขามองว่าน้องหมาน้องแมวชีวิตไม่มีค่าอะไรเงี้ยเราคิดว่ามีค่านะ